สวัสดีครับผมสกายเองนะครับโอ้โหพักนี้นี่วงการการ์ดนี่ค่อนข้างจะสั่นสะเทือนนะโดยเฉพาะการ์ดของเซนเซย่านะก่อนหน้านี้มันเป็นของการ์ดเซนเซย่าแอนิเมชันนะรู้สึกว่ามันก็ยังแบบเพลาๆแต่การ์ดมันก็สวยมากเลยนะแต่โอ้โหมารุ่นนี้ครับการ์ดเซนเซย่ามังงะเอดิชันเนี่ยโอ้โหที่เป็นลายเส้นของการ์ตูนเลยนะการ์ตูนที่คนวาดอาจารย์มาซามิคุรุมาดะวาดเนี่ย โอ้โหทำไมมันรู้สึกมันระเบิดดังตู้มที่ฮิตที่บ้านเราเลยนะ เห็นมีแต่คนเขาซื้อมาเปิดอะนะโอ้โหกล่องหนึ่งเซตหนึ่งนี่ก็รู้สึกว่าจะมีราวๆ90ใบนะแล้วก็ราคาก็กล่องหนึ่งก็900กว่าบาทอะนะตกใบหนึ่งก็10 ถึง 20อะนะ แม่แล้วในนั้นก็ภาพก็เป็นภาพอาร์ตเลยนะเป็นไม่ใช่ภาพอาร์ตเด็กแล้วเป็นภาพที่ถอดมาจากในหนังสือการ์ตูนเลยอ่ะเป๊ะๆเลยนะแล้วก็มาทำให้เป็นการ์ดสีสันสวยสดสวยอะไรอย่างนี้ โอ้โหแต่ว่ามันก็จะมีการ์ดที่แบบที่ดูแล้วแบบสวยๆแบบจริงๆนะก็จะเป็นการ์ดที่มันเป็นแผนผังของชุดคลอสอะนะที่จะมีมีเซย่าแล้วก็ใส่ชุดคลอสเปกัสซัสแล้วก็มีชุดเปกัสซัสที่มันรวมมาเป็นรูปม้าเอาเกราะมาใส่เป็นรูปม้าบินน่ะ แล้วก็มีเซย่ามายืนแล้วก็เป็นแผนผังประกอบชุดคอร์สอ่ะโอ้โหถ้าเกิดมาเรียง2 อันเนี่ย2 ใบเนี่ยมาประกบคู่กันเนี่ยโอ้โหมันสวยมากเลยนะเพราะว่ามันมีบอลเซน5 คนแล้วก็12 ราศีอ่ะแต่คราวนี้นี่ถ้าจะมาเล่นการ์ดแล้วก็มาสุ่มหาเป็นคู่ๆอย่างนี้โอ้โหอ้วกแตกแน่นะเพราะว่าซับคงจางก่อนนะฉะนั้นนี่แหมในเมื่อเราเป็นสายวาดรูปนะเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อการ์ดนะครับนี่วาดเองแม่งเลยนะ อันนี้ผมก็จะมาวาดผังคอร์สของเซย่านะเปกาซัสเซย่าในคอร์สแรกของเวอร์ชั่นมังงะเลยนะนี่ผมก็มาวาดหน้าตาครับอันนี้ก็จะเป็นเส้นหน้าผากแล้วนะแล้วก็วาดทรงผมด้านหน้านะครับนี่ผมพยายามวาดให้ได้ใกล้เคียงกับลายเส้นของอาจารย์เขานะครับนี่ผมก็เป็นคนที่ชื่นชอบชุดเกราะของดวงดาวที่เป็นรูปสิงสาราสัตว์มาประกอบร่างนะแม่งโคตรเท่อะ เท่ขนาดที่ผมก็ต้องซื้อโมเดลฟิกเกอร์ของโบคีเลยนะที่เป็นเซนเซย่าเพราะว่าผมค่อนข้างชอบความเท่ในการใส่ชุดเกราะสัตว์มากเลยนะมันเท่จริงอ่ะเพราะรถผมก็ได้ดูมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะพ่อซื้อมาให้ดูอ่ะโอ้โหบอกได้เลยว่าตอนนั้นโคตรฟินอ่ะพอๆกับดักกันบอลเลยนะอืมดักกันบอลนี่ผมชอบปล่อยพลังล้างโลกนะส่วนเซย่านี่คือผมชอบแบบที่มันใส่ชุดเกราะเท่ๆอ่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นหัวหน้ากากม้าเปกัสซัสนะซึ่งดูไม่ออกเลยนะว่าเป็นหัวม้านี่มันก็จะมีแบบเนี้ยเหมือนเป็นเขาอะแต่มันไม่ใช่เขาอะไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยประมาณเนี้ยมันจะเป็นหน้ากากแบบเวอร์ชันมังงะมันจะเป็นหน้ากากแบบที่คาดผมอะนะส่วนของเวอร์ชันอนิเมะนี่ก็จะเป็นแบบเป็นหัวหมวกกันน็อกนะเป็นรูปม้าเป็นหัวม้าเปกัสซัสเลยอะโดยส่วนตัวแล้วผมชอบในสไตล์เวอร์ชันอนิเมะนะเพราะว่ามันดูเป็นม้าแต่เวอร์ชันมังงะนี่ก็คือความเป็นออริจินอลนะมันก็เฟี้ยวอีกแบบหนึ่งแต่เกราะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะเนี่ยอย่างจุดเด่นของมังงะนี่ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะตรงส่วนใบหูอะตรงใบหูมันจะแสดงแบบเป็นสัญลักษณ์ของปีกอะเนี่ยปีกของม้าเปกัสซัสเนี่ยประมาณนี้เลย เพราะตัวชุดเกราะของม้าเปกัสซัสเนี่ยมันจะไม่มีปีกนะเวลาเราใส่เป็นตัวคนอ่ะคือปีกมันจะไม่โผล่นี่แล้วก็จะมีปลอยผมตรงแก้มออกมาแบบเท่ๆอันนี้ก็จะเป็นหน้ากากนะปีกหน้ากากต่อไปก็วาดเป็นโครงของทรงผมก่อนนะเนี่ยผมเราจะได้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เกินไปนะให้มันอยู่ในเนี่ยระดับพอเราเห็นระดับมันโอเคแล้วก็ค่อยๆเติมริ้วเลยเนี่ยมันเป็นเทคนิคนะ เราจะได้วาดทรงผมไม่หลุดเฟรมนี่ประมาณนี้แหมรู้สึกปีกมันจะกว้างไปหน่อยนะหุบๆหน่อยจะได้ทรงผมตรงนี้มีโผล่มานิดนึงแซมอ่านี่จะได้เท่ๆนี่แล้วก็ผมก็ริ้วๆอย่างนี้ลักษณะของเซย่านะทรงผมก็จะแบบเนี้ยปุ๊บโอเคนี่คล้ายปะก็เริ่มคล้ายนิดนึงแล้วนะ
นี่จัดทรงก่อนครับทรงผมด้านหน้ามันจะหนาสไตล์คาแรคเตอร์ของอาจารย์เขานี่ก็จะแบบเนี่ยมันจะหนาๆเลยแล้วคิ้วก็หนาๆด้วยตาก็จะโตๆหน่อยเป็นเวอร์ชั่นเขาเรียกเวอร์ชั่นอะไรนะนักสู้ที่เป็นผู้ชายตาหวานอ่ะเนี่ยตาจะโตๆใสๆเลยแล้วนี่ก็เป็นปลอยผมนะครับนี่ตรงนี้ส่วนคอแล้วนี่คือเส้นไหปลานะครับแล้วนี่ก็คือบอดี้อนาโตมีอนาถานี่อันนี้เส้นเอวโอเคมีกางเกงในแล้วก็ขาท่อนบนท่อนล่างแล้วก็เท้าการที่เรามีอนาโตมีนี่มันทำให้เราวาดได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็เราจะได้รู้สัดส่วนคาแรคเตอร์ที่เราวาดนะมันจะได้ดูสมูทแล้วสมส่วนมากที่สุดอันนี้หัวไหล่แขนท่อนบนประมาณนี้แล้วก็แขนท่อนล่างแล้วก็มือโอเคนี่มือเนื่องจากว่าเราไม่มีตังค์ซื้อการ์ดนะแล้วก็ขี้เกียจไปนั่งสุ่มนะไม่งั้นเดี๋ยวจะซับจะจางได้นะเสียหลายตังค์นะกว่าจะเก็บครบอะ ผมก็ซัดเองมันเลยนะถ้าเรามีอารมณ์เรามีความสามารถในการวาดรูปได้เราก็วาดเลยนะและที่สำคัญที่ของผมเจ๋งกว่าการได้การ์ดก็คือผมสามารถเลือกภาพที่จะวาดได้เลยนะและที่สำคัญผมสามารถวาดให้มันรูปใหญ่กว่าการ์ดได้หลายเท่าเลยนะอย่างของผมนี่คือวาดเท่ากระดาษ A4 เลยนะ เป็นไงล่ะแล้วก็ได้อารมณ์ตามที่เราต้องการเลยนะอาจจะไม่ได้แบบตามมังงะเป๊ะๆหรือลายเส้นอาจารย์เขาเป๊ะๆนะแต่ว่ามีความภาคภูมิใจเต็มเปี่ยมแน่นอนนะครับสำหรับการ์ดบิ๊กเนี่ยของผมนี่ต้องเรียกว่าโคตรบิ๊กการ์ดนะครับ เพราะขนาดใหญ่เท่ากับ A4 เลยนะเดี๋ยวผมจะลองแบบทำเป็นแบบแผนผังการ์ดแบบกระดาษ A4 นี่จะดูได้ว่ามันเท่ไหมอันนี้ผมก็จะมาโชว์การวาดตัวเซย่าก่อนครับซึ่งก็จะเป็นเซย่าเกาะเวอร์ชั่นแรกของมังงะนะหัวไหล่ก็จะเหมือนกับเวอร์ชั่นอนิเมะเลยเดี๋ยวผมขอเติมก่อนขนตานี่คือคิ้วนะคิ้วหนาๆหน่อยผมพยายามจะเก็บรายละเอียดที่มันเด่นชัดของลายเส้นอาจารย์เขานะตาจะใสๆคิ้วหนาๆมีขนตาเล็กน้อยนี่แล้วทรงผมด้านหน้านี่ก็จะแบบหนาๆนิดนึงนี่แบบบ้านนี้แหละไม่ต้องกลัวนะว่าผมจะวาดไม่เหมือนนะเพราะว่าบอกเลยนะว่าผมวาดไม่เหมือนอยู่แล้วนะ ลายเส้นของคนอื่นนี่การจะวาดตามให้เหมือนนะมันค่อนข้างยากนะนอกเสียจากว่าเราแบบวาดบ่อยๆแล้วเราก็สังเกตดีเทลต่างๆนะพอวาดบ่อยๆแล้วจับสังเกตได้มันก็จะเริ่มวาดแล้วเหมือนไปเรื่อยๆครับนี่แต่ของเราเอาแค่คล้ายๆก็พอแล้วนะครับนี่เกาะมันก็จะเป็นประมาณนี้เกาะตรงชุดหน้าอกก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็มีดีเทลกลมๆคือชุดเกาะของเวอร์ชั่นแรกนี่คือใส่น้อยชิ้นมากเลยก็เป็นบอลเซนนะเป็นนักรบเซนระดับล่างสุดเกาะก็เลยโคตรน้อยมันน้อยซะจนแบบไม่รู้จะใส่ทำไมเลยนะ โดนโชคทีนี่คือไม่ได้โดนชุดเกาะเนี่ยมันจะไปโดนในตรงที่ไม่มีเกาะเนี่ยแหละอันนี้ก็เป็นช่วงเข็มขัดนะครับไอ้ตรงนี้นี่ผมก็ฮามากเลยนะในเวอร์ชั่นมังงะนี่คือไอ้ตรงเข็มขัดเนี่ยโคตรจะแบบจะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมันจะเป็นกระโปรงมันจะเป็นเข็มขัดกระโปรงมันจะดูแล้วโคตรสั้นเลยนะพอเวอร์ชันอนิเมะนี่มันแบบมันยาวเลยแบบยาวมาปิดตรงเป้าเลยอันนี้คือมันเหมือนเปิดเป้านะและนี่คือลายเข็มขัด
นี่ประมาณนี้เนี่ยตรงนี้มันจะดูเป็นเข็มขัดลากมาปึ๊บเนี่ยครับมันจะเป็นเข็มขัดแล้วตรงนี้เนี่ยล่างลงไปเนี่ยจะเป็นเหมือนกระโปรงนะถ้าเป็นเวอร์ชันมังงะถ้าเป็นเวอร์ชันอนิเมะตรงเนี้ยมันจะเป็นกระโปรงแต่เวอร์ชันมังงะรู้สึกมันจะเหมือนกับเป็นเข็มขัดหนาๆหรือเปล่าถ้าไม่ใช่เข็มขัดหนาๆก็จะเป็นเข็มขัดติดกับกระโปรงสั้นๆอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างนี้เลยซึ่งผมเป็นคนที่ได้ดูเวอร์ชันมังงะกับอนิเมะเนี่ยโอ้ก็สงสัยไปพักหนึ่งเลยนะทำไมมันไม่เหมือนกันเลยว่าคอร์สเนี่ยประมาณเนี้ยแล้วก็เดินลายค่อยๆไปตามสเต็ปนะนี่ดีเทลก็ไม่ยากนะเพราะว่าคอร์สแรกของเซย่านี่คือแทบไม่ค่อยมีอะไรเลยอะเนี่ยดีเทลจะยุบยับก็ตรงช่วงตรงนี้เท่านั้นแหละนี่ประมาณเนี้ยมาเดี๋ยวเรามาวาดแขนมีกล้ามเนื้อนิดๆหน่อยๆนะไม่ถึงกับปึกมากนี่โอเคลากเป็นแขนท่อนล่างครับแล้วก็ล่างขึ้นโครงของเกาะแขนขวานี่ประมาณนี้นี่ลักษณะของแขนขวาก็จะมีดีเทลที่ไม่เหมือนกับแขนซ้ายนะมันก็จะประมาณนี้ขีดโค้งๆแล้วให้มันนูนๆขึ้นมานิดนึงนี่แล้วก็มีรายละเอียดเป็นกลมๆตรงกลางโอเคอันนี้ก็จะเป็นที่รัดนะแล้วก็เป็นข้อมือโอเคผมว่าถ้าผมวาดครบนะมันก็เอาไปวาดไปเก็บสะสมได้เลยนะเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ชอบวาดแล้วก็สะสมด้วยนะทำแบบเหมือนคล้ายๆเป็นงานวาดสะสมขนาดกระดาษ A4 อ่ะซึ่งผมก็เก็บงานของตัวเองอย่างเงี้ยไว้เยอะอยู่นะไม่ใช่เยอะอยู่เดี๋ยวโคตรเยอะ เยอะจนบางทีนี่ต้องเอาไปทิ้งบ้างอ่ะ บางทีมันก็เก็บไม่ไหวนะเยอะจัดเพราะว่าผมวาดรูปไว้เยอะมากนี่บางทีเราก็ต้องเลือกเก็บนะแล้วเราไม่ต้องไปเสียดายนะคือผมเป็นพวกที่ปล่อยวางอยู่แล้วอ่ะแล้วก็การที่เราได้มาวาดใหม่อ่ะมันจะสวยกว่าครั้งแรกๆที่ได้วาดอยู่แล้วนะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะต่อให้มันทิ้งหรือเสียหายผมก็วาดใหม่ได้เสมอนะเนี่ยอย่างนี้เลยครับเนี่ยข้อดีของการที่วาดรูปเป็นนะแล้วก็อย่าไปยึดติดอะไรมากนะครับอันไหนภาพมันเก่าแล้วเราก็วาดใหม่ได้นะไม่ต้องไปเสียดายนะเพราะว่าฝีมือมันอยู่ที่เราอยู่แล้วนะครับเราจะวาดมันตอนไหนก็ได้นะโดยเฉพาะถ้าเราฝึกจิตวิญญาณมาให้มั่นคงนะไม่ใช่ให้แบบฝึกมาแล้วขี้เกียจอย่างเงี้ย ถ้าฝึกมาแล้วขยันที่จะวาดนะการจะมาวาดเก่าวาดซ้ำๆซากๆนี่มันก็ไม่ใช่ปัญหาเลยนะปัญหาคือมีเวลาหรือเปล่าแค่นั้นแหละนี่ก็จะเป็นเกาะทางด้านซ้ายนะครับนี่ประมาณนี้ลองวาดดูนะบางทีดีเทลล่ะจะจำผิดถูกแต่ก็ไม่เป็นไรนะใส่ไปลองใส่ไปดูคร่าวๆผิดถูกนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเราค่อยไปแก้ตอนที่จะตัดเส้นได้นะแต่ตอนนี้เราก็ลองวอร์มไปก่อนนี่ใส่ผ้าพันแผลไป
มันจะได้ดูมีดีเทลหน่อยนะไม่งั้นจะโล่งๆโล่นๆอันนี้ก็เป็นเป้ากางเกงนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์เขานะเวลาเห็นกางเกงจะเป็นอย่างเงี้ยรอยยับอย่างเงี้ย มันแปลกดีนะแต่ก็เฟี้ยวอยู่ไม่หยอกและที่ตลกที่สุดของคอร์สเวอร์ชันแรกเนี่ยโอ้โหคือแบบตอนที่ผมเห็นครั้งแรกนี่ผมรับไม่ได้เลยถ้าไปเทียบกับอนิเมะนะคือเกราะตรงส่วนด้านล่างส่วนตรงขาเนี่ยสำหรับเกราะเวอร์ชันมังงะนี่คือมีแค่หัวเข่ากลมๆเนี่ยแค่นี้เองเลยนะ เนี่ยอย่างนี้เลยกลมๆนี่แล้วผมวาดไม่ค่อยกลมด้วยเนี่ยมันจะแบบไม่ใช่กลมเนี่ยคือมันจะรีเป็นทรงวงรีอย่างเงี้ยเป็นไข่เลยนะแล้วก็วงอีกรอบหนึ่งประมาณเนี้ยเนี่ยแล้วตรงนี้ก็คือไม่มีเกาะขาเลยนะก็คือขาล้นๆเลยขาที่เหมือนใส่กางเกงแล้วกางเกงก็ดันติดกับนี่ด้วยเนี่ยติดกับเท้าด้วยเป็นชิ้นเดียวกันเนี่ยแบบเนี้ยแล้วเท้ามันก็เหมือนมีรองส้นด้วยนะเนี่ยอย่างเงี้ย คือมันล้นจริงเวอร์ชันเนี้ยแต่พอมาดูสมัยนี้ก็รู้สึกว่ามันก็อาร์ตดีนะมันดูก็เป็นแบบความคิดของยุคนั้นนะแล้วหลังจากนั้นค่อยๆต่อยอดขึ้นมาเป็นแบบโอ้โหโกเซนเป็นเกาะลายตามตัววะอันนี้มันก็คือบอลเซนนะเกาะก็เลยน้อยมันก็เลยกระจอกกว่าพวกเซนระดับอื่นนะเพราะว่าดูดิไม่มีอะไรป้องกันเลยเนี่ยโดนเข้าไปก็ขาหักได้เลยนะ ทั้งที่ไอหมัดของไอพวกเซนเนี่ยแม่งต่อยทีกำแพงทะลุเลยนะอิฐกระจายดวงดาวยังแตกสลายได้แล้วดูดิเกาะมันไม่มีอะไรเลยเนี่ย นี่แต่เนี่ยเป็นไงเล่าแค่นี้ก็โคตรเท่แล้วนะสำหรับเปกาซัสเซย่าสีผิวเซย่าใช้บัตรล้างหน้าให้สะอาดเคลือบผิวให้เนียนใสไร้สิวฝ้าใช้ครีมเบสเท่านั้นเฉดเงาผิวเฟี้ยวเงาะด้วยออเรนจ์ผิวลูกผู้ชายตัวจริงเข้มด้วยบราวน์อย่างตุงฟอกผมให้เข้มด้วยเวนไดบราวน์อดทนย้อมผมทั้งหัวให้เหากระจุยใช้ออเรนจ์เฉดเงาชุดขาวปาดง่ายๆด้วยซิลเวอร์เกรย์ความเงาสะท้อนวุบวับขีดด้วยสีอัลต้ามารีนชุบโครเมียมด้วยเซเลเรียนบูชุดคอสเพกาซัสโคตรเงาแบบไปหัดสีเฉดเงากริบคอสม้าเพกาซัสเฟี้ยวแบบคมด้วยอัลต้ามารีนเพกาซัสครอสชุบเซเลเรียนบูโครเมียมเงาวิบสวยจัดแสบตาแบบประหยัดสีโอ้โหอย่างเท่เพื่อนๆน้องๆตอนนี้สามารถสนับสนุนช่องวาดการ์ตูนประหยัดสีไม้ได้นะครับเมื่อสีไม้หมดเมื่อไหร่ก็จะได้มีเติมใหม่ทันทีกดสมัครได้เลย